คิดว่าเทรดเซียนแล้วใช่ไหมงั้นบอกหน่อยกราฟจะพุ่งไปทางไหนต่อรูปแบบ pricing ถือเป็นกับดักอันตรายในตลาดตอนแรกดูเหมือนราคาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ความจริงแล้วทิศทางกำลังถูกบีบอยู่ระหว่างเส้นแนวโน้มขาขึ้น2เส้นที่ค่อยๆมาบรรจบกันปริมาณเทรดที่ลดลงชี้ให้เห็นว่าเทรดเดอร์เริ่มสูญเสียความแข็งแกร่งเมื่อราคาทะลุลงต่ำกว่าเส้นแนวโน้มล่างจึงเริ่มเกิดการร่วงลงอย่างรวดเร็วโดยทั่วไปราคาจะลดลงจนถึงความสูงของฐานหน้าจั่วซึ่งเป็นสัญญาณการกลับตัวแบบคลาสสิกถ้าเห็นหน้าจั่วก็ไม่ต้องรีบซื้อรอให้ทะลุกรอบก่อน